อยเตอร์และ NHK รายงานว่าเสนาธิการทหารร่วมของเกาหลีใต้ออกมาเปิดเผยว่าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้จำนวนหลายลูกตกลงในทะเลตะวันออกเมื่อวันจันทร์ที่ 22 เมษายนทนี้คาดว่าขีปนาวุธจะถูกยิงมาจากฐานทัพใกล้ๆกับกรุงเปียงยางโดยขีปนาวุธได้ลอยไปไกลในระยะทางราว 300 กิโลเมตรก่อนตกลงทะเลนอกเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นด้านรัฐบาลเกาหลีใต้ออกประณามทันทีพร้อมกล่าวว่าการยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงต่อคาบสมุทรเกาหลีส่วนญี่ปุ่นยืนยันตรวจพบการยิงขีปนาวุธครั้งนี้เช่นกันโดยทางโฆษกรัฐบาลบอกว่าขีปนาวุธลูกหนึ่งมีระดับความสูง 50 กิโลเมตรและตกลงนอกเขตเศรษฐกิจจำเพาะของประเทศการทดสอบขีปนาวุธครั้งล่าสุดของเกาหลีเหนือมีขึ้นหลังจากที่ผู้บัญชาการกองทัพเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพต้อนรับนายพลสตีเวนวิตติงผู้บัญชาการโครงการอวกาศของสหรัฐเมื่อวานนี้เพื่อหารือเรื่องโครงการพัฒนาดาวเทียมสอดแนมของเกาหลีเหนือและความร่วมมือด้านการทหารระหว่างเกาหลีเหนือและรัสเซียผู้นำคิมจองอึนของเกาหลีเหนือเดินทางเยือนรัสเซียและได้พบกับประธานาธิบดีปูตินเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางความสงสัยจากชาติตะวันตกว่าเกาหลีเหนือจะส่งอาวุธให้กับรัสเซียเพื่อใช้ในสงครามยูเครนนอกจากนี้ก็ยังเชื่อว่าเกาหลีเหนือกำลังเตรียมความพร้อมที่จะส่งดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่อวกาศอีกดวงหลังจากประสบความสำเร็จไปแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วขณะที่สำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือหรือ KCNA รายงานในวันนี้ว่าผู้นำคิมจองอึนลงพื้นที่ตรวจตราการฝึกซ้อมโจมตีตอบโต้ทางนิวเคลียร์ซึ่งถือเป็นการทดสอบครั้งล่าสุดของเปียงยางรายงานข่าวระบุว่าผู้นำคิมได้แนะนำการฝึกซ้อมแบบผสมผสานทางยุทธวิธีจำลองการโจมตีตอบโต้ทางนิวเคลียร์ที่เกี่ยวข้องกับพลทหารปืนใหญ่จรวดแบบหลายลำกล้องขนาดใหญ่พิเศษรายงานข่าวระบุด้วยว่าจรวดได้พุ่งชนเกาะเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปราว 352 กิโลเมตรซึ่งผู้นำคิมได้แสดงความพอใจเป็นอย่างมากด้วยการยิงทดสอบครั้งนี้ถือเป็นหนที่2ในเวลาห่างกันไม่ถึงสัปดาห์ของเปียงยางหลังจากก่อนหน้าเมื่อวันศุกร์พวกเขาได้ทดสอบหัวรบขนาดใหญ่พิเศษที่ออกมาสำหรับขีปนาวุธร่อนทางยุทธศาสตร์ KCNA ระบุว่าฝ่ายบริหารขีปนาวุธได้ทำการทดสอบขีปนาวุธที่ชื่อฮาวาซอ 1 RA3 และทดสอบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นใหม่พยอ G1 และ 2 ในทะเลเหลืองนับเป็นครั้งแรกที่เกาหลีเหนือตั้งชื่อขีปนาวุธว่าพยอ G ซึ่งแปลว่าดาวตก KCNA บอกว่าการทดสอบดังกล่าวบรรลุเป้าหมายบางอย่างการทดสอบทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมปกติของฝ่ายบริหารและสถาบันวิทยาศาสตร์การป้องกันประเทศในเครือเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วและไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โดยรอบทั้งนี้การยิงทดสอบผลล่าสุดมีขึ้นหลังจากรัสเซียพันธมิตรของเปียงยางใช้สิทธิวีโต้ในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อเดือนมีนาคมซึ่งเท่ากับเป็นการยุติการสังเกตการณ์ของสหประชาชาติต่อความเคลื่อนไหวต่างๆของรัฐบาลคิมที่ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรต่างๆในโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของพวกเขาบรรดานักวิเคราะห์เตือนว่าเกาหลีเหนืออาจทดสอบขีปนาวุธร่อนก่อนที่จะส่งมอบขีปนาวุธเหล่านั้นไปให้แก่รัสเซียเพื่อใช้ทำสงครามในยูเครนขณะที่วอชิงตันและโซลเคยกล่าวหาก่อนหน้านี้ว่าผู้นำคิมได้ทำการส่งมอบอาวุธแก่มอสโกแม้มาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติห้ามเคลื่อนไหวในลักษณะดังกล่าวโซลอ้างว่าเปียงยางส่งตู้คอนเทนเนอร์อาวุธมากกว่า 7,000 ตู้ไปให้กับมอสโกสำหรับใช้ในยูเครนและเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเกาหลีเหนือก็ได้ยกระดับความสัมพันธ์ด้านการทหารกับรัสเซียและเขากล่าวขอบคุณรัสเซียสำหรับการวีโต้ในสหประชาชาตินอกจากนี้แล้วเกาหลีเหนือยังได้ยกระดับการทดสอบอาวุธเช่นกันโดยกล่าวอ้างในช่วงต้นเดือนเมษายนว่าการทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเชื้อเพลิงแข็งพิสัยปานกลางถึงพิสัยไกลรุ่นใหม่ด้านฮองมินนักวิเคราะห์ระดับสูงจากสถาบันเกาหลีเพื่อการรวมชาติให้ความเห็นว่าจากการติดตามร่องรอยการยิงทดสอบของเปียงยางเมื่อเร็วๆนี้บ่งชี้ว่าเกาหลีเหนือกำลังพยายามเดินหน้าพัฒนาศักยภาพทางยุทธวิธีของพวกเขาโดยเมื่อปีที่แล้วเกาหลีเหนือทำการยิงทดสอบขีปนาวุธในจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาฝ่าฝืนมาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติที่บังคับใช้ตั้งแต่ปี 2006 และมันก็เกิดขึ้นแม้จะมีคำเตือนมาจากวอชิงตันกับโซลเปียงยางประกาศในปี 2022 ว่าสถานะความเป็นรัฐนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเปลี่ยนแปลงย้อนกลับไปไม่ได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ
ขอบคุณครับ